อ้าวอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิวาทะเมื่อมีปัญหาตามชายแดนนะครับผมคนที่รักชาติสุดริมทิมประตูบางคนก็เรียกว่าไอ้พวกเนี้ยมันไอ้พวกข้างชาติแล้วคนที่มีความรู้สึกอย่างนี้ต้องการที่จะให้ถ้าสำหรับคนนั้นอยู่ประเทศไทยก็บอกว่าบุกยึดไปถึงพนมเปญเลยแบบนี้มันจะต้องเอาให้ถึงที่สุดแล้วจะต้องยึดดินแดนที่เป็นของไทยเอากลับคืนมาส่วนคนที่อยู่นู่นเลยอยู่เขมรก็บอกว่าเอาละพวกนี้แม่มึงเอ้ยจะต้องบุกยึดไปที่เป็นของเรามาให้หมดปราสาททุกปราสาทแล้วเขาก็บอกว่าไอ้คนที่ยุนี่นะส่วนใหญ่มันจะอยู่กรุงเทพส่วนใหญ่มันจะอยู่พนมเปญส่วนคนที่อยู่ชายแดนบอกว่ามึงอย่าลบกันเลยกูอยากอยู่อย่างสงบสุขแล้วเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงอยากจะมาแสดงความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคิดใหญ่ทำเป็นเม้นทุกโครงการสาระเน่า